คนบอกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรไม่เป็นแล้วเราจะไปสอนคนอื่นได้ยังไงนี่เราแยกขยะก็คือเป็นขยะที่มันเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็เป็นเศษอาหารแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพวกขวดเนาะอันนี้เราก็แยกขยะไปนะอันนี้มันก็ย่อยง่ายอยู่แหละเป็นทิชชู่โอเคก็ชวนทุกคนมาแยกขยะนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เก็บเขาจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ